สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พันนีรีโซเคชันนะคะเป็นโรงเรียนสอนทำอาหารนะคะนี่ก็วันนี้พี่ก็มากินไก่ดำต้มมะระแมวนะคะเป็นต้มจืดค่ะแล้วก็กินกับผักกาดดองนะคะ Hello everyone welcome to my channel พันนีรีโซเคชัน and cooking school ค่ะtoday is I eat a soup breast chicken make soup with sayote fruit. This how looks this, okay, and then this like the health try food like a kimchi. I don't know how to say in English. Oh, sorry about that. Okay, so I show this how to make in video to let's go watch แล้วก็อันนี้พี่ก็มีเช่นเคยนะคะมีวิธีทำมาฝากด้วยนะคะรับชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พันนีรีซูคิเช่นเคยนะคะวันนี้พี่ก็เอาเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆค่ะต้มจืดไก่มะระแมวไก่ดำนะคะมีส่วนผสมก็มีตามนี้นะคะมีไก่ดำลูกมะระแมวหรือลูกไซโยเต้นะคะมีขิงแล้วก็มีสมแล้วก็มีรากผักชีนะคะสมไม่ใส่ก็ได้นะคะไปทำกันเลยค่ะเทน้ำเข้าไปใส่เกลือรสดีนะคะใส่เกลือรสดีไปก่อนเลยนะคะแล้วก็นำมารับไปหั่นเป็นลูกเต๋านะคะเอาหั่นให้แบบว่าเท่าๆกันสวยๆเลยนะคะเขาจะได้สุกทั่วๆแล้วก็พร้อมๆกันนะคะจะได้ต้มเปื่อยๆจะได้ทานง่ายๆเนาะแล้วก็ใส่สมใส่รากผักชีเข้าไปนะคะแล้วก็ใส่ขิงลงไปเลยค่ะแล้วก็ปิดฝาค่ะพอน้ำเดือดนะคะแล้วก็ใส่ไก่ดำนะคะใส่ไก่เข้าไปเลยค่ะแล้วก็ปิดฝานะคะต้มให้เดือดแบบว่าเปื่อยๆไปเลยนะคะพอเขาทำเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้พี่ปิดเตาแล้วสักพักหนึ่งให้เย็นๆแล้วนะคะแล้วก็เปิดแบบนี้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะน่าทานไหมเอ่ยยังไงพี่ก็ฝาก subscribe YouTube ของพี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเป็นยังไงบ้างคะไม่ยากใช่ไหมคะ It's easy right It's not that difficult It's not a lot of ingredient Everyone can make it The kids can eat It's healthy นะคะได้สุขภาพด้วยนะคะกินแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะเด็กก็กินได้ค่ะผู้ใหญ่ก็ทานดีนะคะทานกันเลยค่ะวันนี้ก็มีเช่นเคยค่ะมีกระเจี๊ยบมีรากชูนะคะพี่เอามากินกับผักกาดดองนะคะแล้วก็อันนี้ก็แตงกวาด้วย This is the health try cucumber They can grow big more than this This is just baby นะคะโอเคThat's it so goodนะคะอันนี้พี่ต้มนานแล้วนะคะต้มจนแบบเปื่อยเลยนี่ค่ะไก่พี่ก็ฉีดเนื้อมาแล้วนะคะทานง่ายๆค่ะนี่ค่ะไก่ดำ breast chickenกินกับสตอหน่อยนะคะ
พี่ต้มใส่สมด้วยนะคะพอดีสมยังเหลืออยู่ค่ะเพราะนั้นต้มเนาะหอมมากค่ะ I put the ginseng too smell really good ginsengทานมากง่ายมากเลยค่ะทุกคนแค่วันโบนเนี่ยอร่อยมากค่ะกาดดองด้วยวันละแมววันนี้พี่ก็ไปซื้อมาที่ตลาดนะคะกิโล20 บาทค่ะถ้าเราอยู่บนดอยเนาะมันก็ข้างบ้านก็มีแล้วมีกับทุกบ้านโอเคอิ่มแล้วค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่รับชมจนจบวิดีโอค่ะยังไงพี่ก็ฝากกดติดตามกด subscribe YouTube ของพี่ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์ Facebook Page ของพี่นะคะพันนีลิซู Kitchen and Cooking School นะคะเป็นโรงเรียนสอนทำอาหารลิซูค่ะขอบคุณมากนะคะ Thank you everyone to watch my video to the end so please subscribe my YouTube channel and Facebook page Pani Lisu Kitchen and Cooking School is a school teach for health try food mostly is
vegan vegetarian food ค่ะ it's a healthy kind of healthy food ค่ะ thank you everyone please comment to next video what you want me to do that what kind of food so I will make show for you นะคะฝากน้องๆคอมเมนต์ให้พี่หน่อยนะคะว่าวิดีโอคลิปต่อไปอยากให้พี่ทำอะไรติชมได้นะคะเพื่อให้พี่พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็พี่ก็จะทำอาหารมาให้น้องๆด้วยดูกันนะคะน้องๆเพื่อนๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ